Okay, there comes the police. Number 2. But we are friendly. ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะได้ยินกันไหมตอนนี้จัญญามาไลฟ์จัญญามาไลฟ์อยู่ที่หน้าโรงแรมที่ The Grand Chernobyl ที่เมือง Garmisch นะคะแล้วก็วันนี้เราเอากิโยตินมาประท้วงกษัตริย์ไทยที่นี่พร้อมกับภาพนะคะของผู้ที่เสียชีวิตผู้ลี้ภัยการเมืองที่เสียชีวิตแล้วก็คนของกษัตริย์เองที่เสียชีวิตนะคะที่อยู่ที่นี่เรามากันแบบนะคะในเวลาค่ำคืนเนี่ยตำรวจก็เริ่มมาแล้วคนก็เริ่มมาแล้วก็เลยเนี่ยนะคะก็เราจะมีเวลาอยู่สั้นๆตัวนี้เราเรียกว่า flash mob มันต้องดูกันนะคะแล้วก็จะให้ดูว่าข้างหลังนี่เราคืออันนี้เราคือกิโยตินนะคะกิโยตินวันนี้ซึ่งเราจะมาสำเร็จโทษกษัตริย์แล้วก็มันติดไม่อยู่นะคะแล้วก็รูปเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นี่มีคือรูปของเพื่อนฝูงเราที่เสียชีวิตอันนี้อยู่หน้าโรงแรมแกรนด์โฮเทลเชนเนอร์บิลนะคะอันนี้ก็ตำรวจก็เริ่มมาสอบถามแล้วเราจะมีเวลาอยู่ตรงนี้เราจะมาตัดสินโทษกษัตริย์ไทยกันที่อยู่ที่นี่ค่ะตอนนี้ตำรวจเยอะมากเลยนะคะแล้วก็พวกเรากับตำรวจเยอะมากเลยแล้วก็เรานี่นะคะก็มาแบบตำรวจมาเร็วมากเลยที่นี่เมืองนี้เรามาตอน2 ทุ่มแล้วนะคะขนาดว่ารอตอนค่ำคืนนะคะใครไม่ดูแล้วก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้กันนะคะตอนนี้นะวันนี้เรามากันแบบก็เรามาแบบไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเรามากันไม่ถึง10 คนเพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าโอเค can you yeah, just lay down maybe here. Okay. อันนะคะเราจะคุยกับตำรวจนะคะเดี๋ยวก็โอ้ no Sie spricht aber nur Englisch, glaube ich. อย่าโอเค hi Nee, sie spricht keine Deutsch. Die Dame spricht อย่า sicher kein hello Deutsch. hiจันยายิมประเสริฐ Sie sind die Versammlungsleiterin? I'm from the chairperson of Sie sind die Chefin von der Demo hier? Sie sind jetzt quasi die Chefin von dieser Demo? I'm trying to explain. Ich bin von der Medien, bin von der Bildzeitung. Ich bin von der Bildzeitung. These guys, the police officers ask you if you like, are you the boss of this demonstration? Pixel Helper. Sie sind von den Pixelhelpern, sagt die Dame. Yeah, and we are the organization from Finland that working with Pixel Helper. But we have a demonstration and we need a chef. We need a boss. Yeah. If we don't have a boss, this is a the boss. boss. Yes. Okay. He's a boss. Verstehen Sie Deutsch? Ja. อันนี้ค่ะตำรวจก็มาแล้วก็ถามว่าใครเป็นบอสวันนี้มาเร็วมากเลยนะคะวันนี้เป็นมาที่หน้าโรงแรมแกรนด์เชอร์โนบิลนะคะแล้วก็มียามขับรถมาแล้วก็มีตำรวจมาแล้ววันนี้เราจะให้ดูว่านี่คือภาพของผู้ที่เสียชีวิตทั้ง16 คนที่เรานำมารวมเป็นโปสเตอร์แล้วเราก็มารวมเป็นภาพเดียวนะคะของทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มาติดที่กิโยตินแต่ว่าติดไม่อยู่เลยนะคะอันนี้ติดไม่อยู่เลยโอเคแล้วเราก็มีหุ่นนะคะ Guys, we have to carry this one on the pavement. นี่นะคะแล้วโอเคแล้วเราก็มาพร้อมกับหุ่นของกษัตริย์วชิรลงกรณ์เพราะวันนี้เราจะต้องให้กษัตริย์วชิรลงกรณ์เนี่ยมารับฟังคำตัดสินโทษจากพวกเราด้วยนะคะเมื่อกี้ยามของโรงแรมมาเราก็ประกาศบอกยามไว้แล้วว่าขอเชิญกษัตริย์วชิรลงกรณ์เนี่ยมาเจอพวกเราหน่อยได้ไหมนะคะก็พูดกันไม่รู้เรื่องก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่ากษัตริย์ไม่มาแต่ว่าหุ่นมานะคะหุ่นกษัตริย์วชิรลงกรณ์มาอยู่นี่แล้วโอเควันนี้เราจะมาตัดสินโทษกันว่านะคะในกษัตริย์วชิรลงกรณ์ถ้าไม่ปรับตัวนะคะจะทำยังไงบ้างแล้วก็อย่างที่บอกว่าคนไทยเนี่ยเรียกร้องมากเลยว่าให้มี Okay, I have to okay, that's fine, thank you to you too. โอเคนะคะตำรวจก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะบอกว่าโอเคเรามีสิทธิประท้วงในที่สาธารณะซึ่งก็คือในฟุตบาทแล้วเราก็จะถ่ายให้เห็นภาพอยู่ข้างหลังอยู่นะคะนี่ที่คือข้างหลังโรงแรมแล้วก็นี่เราก็มีวันนี้เนี่ยในการที่ว่าเราไม่แจ้งล่วงหน้าเพราะว่าทุกคนบอกว่าถ้าแจ้งล่วงหน้าก็อาจจะไม่ได้ก็มากันเลยนะคะประมาณ8 คนเพราะเรามาไม่ถึง10 คนเราไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้วตามกฎก็โอเคอันนี้มันเป็นภาพของที่หน้าโรงแรมโฮเทลเชนเนอร์บิลก็มาทักทายกับกษัตริย์วชิรลงกรณ์กันหน่อยนะคะสวัสดีนะคะวันนี้เนี่ยจะตัดสินโทษแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ก็ใจดีกับผมหน่อยนะครับเนี่ยผมก็ใจดีมากเลยนะเนี่ยผมไม่ได้ส่งการ์ดอีก200 คนมาดูแลพวกคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณก็
ใจดีกับผมหน่อยนะคะอย่าตัดสินผมโทษรุนแรงมากนะครับโอเคนี่คือนะคะก็เราก็คิดว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือจะบอกว่าสิทธิเสรีภาพในการที่จะประท้วงเนี่ยที่ยุโรปเนี่ยมันก็ทำได้แล้วก็ที่นี่มันก็ทำได้แล้วก็นี่ก็เป็นกิจกรรมการประท้วงของเราขององค์กร Act for Them แล้วก็องค์กร Pixel Helper นะคะวันนี้เรามาพร้อมกับกิโยตินเรามาพร้อมกับรูปของผู้ที่สูญหายเสียชีวิตที่มีข่าวมีทุกการเล่าลือมีการขับขานกันว่ากษัตริย์วชิรลงกรณ์นี่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ด้วยที่ว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยกษัตริย์วชิรลงกรณ์ไม่สามารถถูกดำเนินคดีได้เพราะว่าเขาได้รับการคุ้มครองทั้งทางรัฐธรรมนูญและทางกฎหมายมาตรา 112 เพราะฉะนั้นก็มีพี่น้องจากประเทศไทยเนี่ยฝากพวกเราว่าให้ตัดสินโทษของเขาจากในยุโรปได้ไหมให้ส่งเขาไปที่ศาลได้ไหมวันนี้เรามาจำลองกันว่าโทษของเขาเนี่ยคืออะไรบ้างและมีอะไรบ้างนะคะก็จะลองจำลองกันแล้วเราก็จะทำกิจกรรมตรงนี้สั้นๆนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าแฟลชม็อบสั้นๆเพื่อที่จะมาส่งสารอยู่ที่นี่โอเคโล่งไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมคงได้นอนแน่นะครับไม่อยู่นานนะคะเพราะว่าแต่จริงๆเนี่ยเราเนี่ยวันนี้มาเพื่อเตือนเท่านั้นนะคะแล้วก็คนตัดสินโทษของท่านเนี่ยก็คือ ICC นะไม่ใช่พวกเรานะคะแต่ว่านะคะนี่ก็ดูแล้วก็อยากให้ดูว่านี่คือนี่คือภาพโปสเตอร์ที่เราแปะไว้ที่นี่นะคะซึ่งแก๊งขึ้นเป็นแก๊งของกษัตริย์วชิรลงกรณ์ซึ่งอันนี้ก็จะแปะให้ดูให้เห็นทั่วไปกันด้วยนะคะวันนี้อาจจะดึกหน่อยนะคะหลายคนถ้าดูไม่ทันก็พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเทปนี้จะโดนปิดหรือเปล่าโอเคเรามาเข้าสู่รายการกันเลยนะคะโอเค So if you want to interview me, it's fine now. Before we start the actions, today we is Act for Them, Actions for People Democracy. We is an organization in Thailand and also Pixel Helper. Come to in front of the Grand Hotel Chonabishes in Garmisch Park Intentions. We coming here today as a memory of democratic revolution days in Thailand. We come with guillotines, with the pictures of 16 people who has been names of the people who has been murdered for this King Vajiralongkorn. We cannot say that he did the murders because there is no prosecution is possible in Thailand. So that's why Thai people want us to bring the case against the Thai king in European courts, in German courts, or in international criminal courts. Because no matter how many people, if he killed in Thailand, he cannot be prosecuted. He is protected by the law and he is protected by the constitutions of Thailand. The only place that we can bring justice for the people who has been killed in Thailand and for justice for the future of the people in Thailand is to bring him to justice in Europe. At the moment in Thailand, there is no freedom, there is no democracy. The king ordered his military juntas from this hotel to shut the mouths of all of the Thai people. Today there is demonstrations in Thailand, and immediately after demonstrations, many of these student activists and activists has been followed by the police to try to disappear them. There is already hit list. There is already list of many activists in Thailand that he want to eliminate it, and we don't want that to happen. We don't want Thailand to be the land that is controlled by the king and by the military, and that Thai people have no say. We want the king to give Thai people the space for freedom and for liberties. And that is why we are here today. This is one of the first action. We are going to be here for the whole month until his birthday on 28th of July. นะคะก็บอกไปว่าเนี่ยวันนี้เรามาที่นี่เหตุผลที่เรามาที่นี่เพราะว่าในวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมแม้แต่ในประเทศไทยแต่คนในประเทศไทยก็ไม่สามารถทำกิจกรรมได้ถูกตำรวจตามการที่กษัตริย์ไทยตัดสินนะคะกษัตริย์ไทยตัดสินสั่งการจากโรงแรมที่นี่ให้ทหารของพระองค์เนี่ยนะคะทำยังไงกับคนไทยก็ได้ส่งแล้วก็ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของคนไทยข่มขู่คุกคามเนี่ยทำให้ชีวิตของคนในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงมากมายและเราต้องการให้กษัตริย์หยุดยั้งพฤติกรรมแบบนี้เราต้องการให้กษัตริย์ไทยเคารพประชาธิปไตยเราต้องการให้กษัตริย์ไทยยอมรับกติกาทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือตอนนี้มีอาชญากรรมที่กษัตริย์ไทยทำเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยยาวเป็นหางว่าวเลยแต่ว่าเราก็จะไม่เป็นคนตัดสินโทษวันนี้เราเพียงแค่เอากิโยติน Excuse me, Junior. You should wear a mask. Oh. That's what the police. Okay. Okay. I have 1 ลิตร 50 ดอลลาร์ โดนบอกว่าให้ต้องใส่หน้ากากนะคะยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะไปใส่หน้ากากค่ะโดนบอกว่าให้ต้องใส่หน้ากากเพราะตำรวจบอกว่าต้องใส่หน้ากากนะคะได้ยินกันนะได้ยินไหมนะก็หวังว่าจะได้ยินกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแอคชั่นโซวันนี้เราจะเริ่มตัดสินโทษกันแล้วนะคะโอ้กษัตริย์ตรงนี้ก็ลูกปั้นกษัตริย์ก็งอนเงียนเหลือเกินรู้สึกว่าคอจะพับคอจะอ่อนมากๆเลยนะคะเราจะเริ่มตัดสินโทษกันแล้วโอเคก่อนอื่นเนี่ย we will start our hearing okay we will start our hearing for the king so we will name the people that they still need justice for the king and we will go by the picture เราจะเริ่มตัดสินโทษของกษัตริย์วชิรลงกรณ์นะคะเราจะเริ่มอ่านรายชื่อของคนที่สูญหายเพราะกษัตริย์วชิรลงกรณ์เนี่ยนะคะเป็นคนๆไปเลยนะทุกคนในเมืองไทยได้ยินอยู่นะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่าได้ยินหรือไม่นะคะแต่คิดว่าคงได้ยินกันโอเค so we will start naming of the 16 people who has been disappeared, kidnapped, and everyone in Thailand. I can say that most of people in Thailand believe that is the works of the King Vajiralongkorn. On 3rd December, a movie star Silin Tip Srivan was disappeared during her filming. On 24th August, a movie star Farung Charilak visit the King Mistress had been found in her home in California, and the FBI said that she was under high pressure. Akharawut Limras on 20 November คุณอัครวุฒิลิมรัตน์นะคะตำรวจในปี 2057 พิสิทธิ์ศักดิ์ General พิสิทธิ์ศักดิ์ visit the Deputy Commander of the Royal Guard on saw dead in the palace. Police Major Mark Pakrom Pisitsak and Suriyan visits inner circle his friends who have been dead and no persecutions, no investigation has been done. There are the list of Thai dissidents who have been disappeared and killed since 2016. อิทธิพลสุขแป้นบุตริพงศ์กฎธรรมกุลเฉลิมเรือร้อยโทเฉลิมศักดิ์เรือนมงคลเป็นทหารที่ถูกหายไปที่มะนิลาสุริชัยแซ่ด่านหายไปพร้อมกับวุฒิพงศ์กับอิทธิพงศ์ชัดชาญสุริชัยแซ่ด่านหายไปพร้อมกับชัดชาญสหายภูชนะสหายกาสลองไกรเดชในวันที่ 12 ธันวาคม 2559 ชูชีพหายไปพร้อมกับกฤษณะแทบชัยแล้วก็สยามธีรวุฒินะคะในช่วงของเดือนมกราคม 2562 นะคะก่อนการที่จะขึ้นเฉลิมราชสมบัตินะคะแล้วก็ล่าสุดคือวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะหายไปเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะคะที่กัมพูชานี่คือรายชื่อของคนที่เราบอกว่านะคะสูญหายไปด้วยการเมอร์เดอร์เพื่อนะคะการฆาตกรรมเพื่อกษัตริย์วชิรลงกรณ์นะคะเราเอามาที่นี่ด้วยเราจะตัดสินโทษกันเราจะตัดสินโทษกันด้วยการใช้กิโยตินนะคะด้วยการใช้กิโยตินกษัตริย์ไทยมีขนมไม่ห่างกายเสพสมกรรมหนักคนไทยยังให้ทุกส่วนอยู่หาเร่งกับขนมทั้งหมดทั้งมวลด้วยพักดีมาก
ยกไปปีนจะตัดทรนาศมันเป็น Wahrheit ans Licht, Wahrheit ans Licht. Bring the truth. Put the light on the truth. Thailand's king surrounded by his harem, lost of tears, made by a storm. He's having fun with his young girl. We gather around him on our world. That's your peace in Thailand. Everyone under his feet breaks and dances by his tyranny. He did our all to his majesty. That he really happy ever after. ค่ะตอนนี้ถือต้องให้พี่แล้วกันเป็นคนถ่ายแล้วกันนะ ถ่ายให้อันนี้สม ถ่ายนี่ก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะโอเค ตอนนี้เราอยากให้ทุกคน stay silent for 1 minute for the victims and for the people who die under the king. Is okay? Silent for 1 minute. I would like เอามาใกล้นะอาจจะเสียงไม่ดัง I would like to end this action by saying that in the dark age the king exercised dark age method and he used mafia style to threaten Thai people in these modern worlds and this is unacceptable. And these guillotines, we bring it here, is a symbolic of how the angry people did to the evil kings. We coming here, we are not going to chop the king's head because we are not using the dark age method. But we come with the guillotine to remind the king that if he not respect the Thai people, if he not respect democracy, if he still get military to kill anyone as he wish, if he still order military to organize the coup d'etat to eliminate the democratic government that people elect, he push the Thai people so far. They will be the one, if the Thai people get angry, this is not just going to be for show. We coming here just to remind him that we give him a chance. So we are not going to execute him with the guillotine. We are going to bring him into court of justice in Europe and in international court. This is the puppet of the king. He is seem powerless, but he is the most fearful person in Thailand. All of the Thai people fear of him. And we are not fear of him. We want him to know that Thai people not all fear of him. And that we want him to respect the Thai people and respect democracy. Yeah. Yeah, can I ask? Yeah, I have can I an take your interview? Yeah, it's better. So, Abstand, 1,5 Meter Abstand. So we are in front of the hotel here in Can someone hold the microphone for me? Is that possible? Kannst du das oder er vielleicht einfach das would be very nice. Thank you very much. ใส่ไม้มันไม่ดังอันนี้ด้วยโอเค ถือไว้ก่อนนะ ไม่ต้องใส่หูเพราะมันไม่งั้นก็พูดกับโอเค Kannst du das? Danke. Einfach nur so. Oh, thank you.
Was it? Okay. So don't watch more to my side. Not Okay. in the don't watch to the lens. So we are in front of the hotel here. So what do you demonstrate? What do you told your public, your audience? What do you say? Today is a big day in Thailand. It's a democratic revolution day, 24 June 1932. But in Thailand right now, we don't have democracies. And since being in the position, King Rama X have taken so much powers away from what the meaning of democracy is. He is now making Thailand to become the land of absolute monarchy, the land to be under his own power of control. And we're not going to allow that to happen. For the past 2 years, there's so many human rights violations, which is talking about death, as well, kidnap, disappear of dissidents, of people, critics of the king. That is not just all. There is military junta have heavily suppressed the whole Thai people and stop Thai people from organizing, stop Thai people from talking their views, interrogate them at their home, in their bed. And this happened heavily and stronger and stronger. And we want the king to stop. We want the king who has the power now to stop all of these dictatorial manners and in Thailand, to open the doors for democracy, to allow the people that Thai people elected to run the country, to stop interventions in the democratic process in Thailand, to stop dictate all kinds of corruptions in the whole elections in Thailand. So we want the king to stop interfering in Thai politics. We want the king to stop intimidating the Thai people. We want the king to stop sending people to kill anyone as wish. And there's so many long lists of people that is wanted dead, including me, and this is not acceptable. Can you, for us Germans, I would say this is like a very provocative action today. You brought like a guillotine to his hotel now in front of the. So what do you think if that maybe the German people are be offended of that very provocative action today? What do you say these peoples today? The Thai people have been talking about guillotines as the symbolic of the anti-Thai monarchy since 2006 military coups, because Thai people knows very well that the monarchies have been involved and orders the military coups in Thailand since 2006, 2014. So guillotine actually have been the kind like satire symbols that the Thai people have been talking, and they put in the music. They even said bring guillotine to the king, bring guillotines to the king, because they compare the Vajiralongkorn to the Louis XVI, to the Marie Antoinette periods in France. So we bring guillotines here as to please the desires of the Thai people. At the same time, to tell to the king that he cannot imply the dark age method of monarchism into Thailand 21st century, and he had to stop that, and he has to awake to the realities, and he has to awake to the angers of the Thai people that towards the monarchy now. If he wants to continue to be the head of the state of Thailand, to be the king of Thailand, he has to understand the size that the people of Thailand want him to see, want to send to him. You have a big poster here in your background. Yes. There is 1, 2, 3, 6, 9, 12, 14 people, 15 people on it. 16 people. 16 yes, people. yes. Sorry. What has happened to these 16 people? 16 people here have been the people that's generally knowledge, but there is no investigation possible in Thailand because the king is heavily protected by the laws and constitution. But these are the people that has been in the general knowledge that the king has been complicated in disappearing of these people. This from movie star, from the movie star into his closet friend in the inner circle of the palace, into the many of the Thai dissidents, into the outspoken military, into the very well-known activists. You know, all of these well-known activists have been assassinated early since 2016, and 9 of them. And many of hit lists. We know that the king have hit lists of many of the dissidents who live outside Thailand. The king has orders the embassies of Thailand to find our locations. There's so many messages come to me that the king will send a henchman to come to get us, and not just me, but many of the dissidents who been very what you call critical about the king. And this is a very scary phenomenon that those very famous and prominent people have been killed for this just in a few years. And we don't want
this poster to be increased. We don't want more people to be killed. We want it on to stop, and we want to bring justice on these people. None of these people will be able to have justice in Thailand. There are two bodies. Among all of them, there are two bodies that's found, and that is the proof of the brutal incident. But the bodies have never been found. But the kidnap happens in front of people. We have witnessed as well. Thank you very much. Thank you. Thank you. ค่ะโอเคค่ะก็นะคะเดี๋ยวค่ะได้ยินกันไหมคะได้ยินกันนะคะไม่แน่ใจว่าเสียงโอเคนะคะก็อยู่หน้าโรงแรมก็ตอนนี้ก็บอกแล้วนะคะว่าเรามาที่นี่เพื่อจะส่งสารว่าพอได้แล้วหยุดเข็นฆ่าสังหารผู้คนได้แล้วแล้วก็ปฏิบัติเคารพประชาธิปไตยฟังเสียงประชาชนบ้างกิโยตินมาไม่ได้มาเพราะเราเองแต่ว่าประชาชนต้องการโอ้แล้วเป็นพี่ใช่ไหมไม่ใช่ก็ไม่ใส่ผิดจริงๆก็ต้องเป็นพี่ใส่ใช่ไหมถูกต้องโอเคพี่เข้าใจผิดโอเคไม่รู้ว่าทางเมืองไทยได้ยินกันไหมเนี่ยเราเข้าใจผิดเรื่องหูฟังนะโอเคได้ยินไหมคะ Yes, go. ได้ยินนะ Ready. โอเคI misunderstanding about this like โอเคยับหลังโอเคค่ะดูข้างหลังสิคะที่เหตุผลที่กษัตริย์เลือกมาอยู่ที่นี่เพราะว่าข้างหลังมันเป็นเทือกเขาที่มันสวยงามมากๆนะคะแล้วก็เขาอยู่ที่นี่อย่างสงบแล้วก็ผู้คนในที่นี่ก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเป็นยังไงแล้วก็นี่คือภาษีของประเทศไทยที่มาจ่ายให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่มันสวยมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเนี่ยนะคะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งโรงแรมเขาเช่ามาหลายปีแล้วก็อยู่กับข้าราชการแล้วก็สนมหลายคนมากมายนะคะอันนี้เราก็มาทำกิจกรรมที่นี่เพื่อจะบอกนี่แหละค่ะว่าที่ยุโรปเราประท้วงกษัตริย์ได้แล้วเราก็จะประท้วงต่อไปเราจะประท้วงตลอดทั้งเดือนนี่เลยในหลายๆเมืองทั่วยุโรปด้วยแล้วคนไทยที่หวาดกลัวนะคะที่ว่าประท้วงกษัตริย์ไม่ได้แล้วตอนนี้เข้าใจแล้วว่าประท้วงได้แล้วอย่ามาร่วมกับเราก็ติดต่อมาเลยนะคะติดต่อจัญญามาเราจะประท้วงกันทั้งเดือนแล้วเราบอกไว้เลยว่าวันที่28 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเกิดกษัตริย์เราจะจัดกิจกรรมใหญ่ที่เบอร์ลินมาด้วยกันเลยค่ะคนไทยในเยอรมันคนไทยในยุโรปมาร่วมประท้วงกษัตริย์ไทยที่เบอร์ลินด้วยกันในวันที่28 กรกฎาคมนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็มาทัวร์แล้วนะคะที่นี่นะคะที่เมืองนี้ที่โรงแรมนี้ที่โรงแรมที่ทุกคนหวาดกลัวไม่มีใครกล้ามานะคะก็จัญญามาที่ไหนก็ไม่เห็นจะทักทีนึงเลยอยากเจอกษัตริย์แล้วทำไมไม่ออกมากลัวกันนักขนาดพอมา3 รอบแล้วไปที่ทิวซิงก็ไม่เจอไปที่ฮิลตันก็ไม่เจอมาที่นี่ก็ไม่เจออยู่ไหนนะไปไหนอยู่ไหนอยากเจอมากเลยมาแต่หุ่นเนี่ยนะคะก็อันนี้จะให้กษัตริย์ไทยได้พิจารณานะคะดูกับคนที่เขาได้เดือดร้อนสังหารนะคะดูหน่อยนะคะนี่นะคะคือผู้คนที่เขาเนี่ยนะคะนี่คือคนที่เขาอาจจะรู้ไม่รู้แต่ว่าแน่นอนว่าการตายของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับกษัตริย์วชิราลงกรณ์นะคะเกี่ยวกับคนที่เขาทำหรือเกี่ยวข้องแล้วการตายของทุกคนนะคะอย่างการตายของปากรมนี่ก็ตายในคุกทหารที่นครชัยศรีเฉลิมศักดิ์ก็ตายที่ฟิลิปปินส์ในระหว่างรอพบ UNHCR นะคะอัคราวุธนี่ก็ตกมาจากตึกแล้วก็แบบว่าไม่มีการชันสูตรศพแล้วก็เผาทันทีนะสุรชัยนะคะกับเพื่อนฝูงตายที่ตายที่แม่น้ำโขงนะคะมันมากมายก่ายกองเลยเนี่ยนะคะนี่คือความยุติธรรมที่เพื่อนเรายังไม่ได้กันเลยแล้วเราก็ต้องมาทวงความยุติธรรมกันนะคะหลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็แม้แต่คนของกษัตริย์เองก็ไม่ได้รับความยุติธรรมหมอหยองตายเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดประกันเข้าคุกเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเราต้องทวงความยุติธรรมให้คนเหล่านี้เราไม่ต้องการให้จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้พยายามประท้วงกษัตริย์ที่นี่เพื่อบอกเขาว่าเขาไม่สามารถที่จะปิดปากคนหรือทำให้คนเงียบได้อีกต่อไปการสูญหายของคน16 คนมันพอแล้วที่จะทำให้โลกเนี่ยหันมามองเขาทำให้โลกเนี่ยหันมาฟังแล้วก็มาติดตามเรื่องกรณีตรงนี้แล้วเราก็อยากขอเลยว่าอย่ามีใครที่ต้องถูกอุ้มหายเพิ่มอีกนะคะมันเยอะแยะเกินไปแล้วโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเอาบอกไปเลยนะคะแอคชั่นวันนี้ไปแล้วนะคะก็ตามที่สัญญากันไว้ตามที่บอกว่า24 มิถุนายนเราจัดเต็มแล้วก็เตรียมการกันมาหลายวันแล้วก็จัดกันแล้วอยู่ที่นี่แล้วก็ติดตามเรานะคะเรามีกิจกรรมทั้งเดือนจนถึงวันที่28 กรกฎาคมวันเกิดกษัตริย์ใครที่ต้องการมาร่วมใครที่ต้องการร่วมสนับสนุนการต่อสู้มาเรามีการแอคชั่น
ทั้งทางการเมืองเรานัดพบนักการเมืองหลายคนตอนนี้เราทำนัดพบทนายหลายคนเรานัดกิจกรรมสาธารณะอีกหลายเมืองนะคะตามเรามาได้แล้วก็มาร่วมกันช่วยกันมาไม่ได้ก็ช่วยกันมาหรือว่าถ้ามาได้มาเลยอยากให้มาอีกนะคะสำหรับวันนี้สู้ๆค่ะไปก่อนละ